วันนี้ผมจะมาแนะนำ 9,000 ไม้สำหรับมือใหม่ที่เหมาะสำหรับมาทำบอนไซครับสวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้อยู่ในสถานีมือใหม่ป้ายแดงมีเพื่อนๆสมาชิกหลายๆท่านนะครับที่เป็นมือใหม่แล้วก็สอบถามเข้ามาเยอะว่ามือใหม่เนี่ยควรเริ่มเล่นอะไรบ้างเอาไม้พันธุ์ใดมาปลูกดีนะครับวันนี้ผมก็เลยมี 9,000 ไม้สำหรับมือใหม่ที่เหมาะสำหรับมาทำบอนไซนะครับซึ่ง 9,000 ไม้ที่เลือกมาเนี่ยผมใช้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับจากที่ผมลองเลี้ยงบอนไซมาแล้วก็มองดูว่าเหมาะสำหรับมือใหม่โดยผมคัดมาจากพันธุ์ไม้ที่เลี้ยงง่ายโตไวหาซื้อได้ง่ายนะครับแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายราคาไม่สูงนักแล้วสามารถนำมาทำได้หลายรูปทรงการขยายพันธุ์ก็อาจจะตอนหรือปักชำนะครับแล้วก็เมื่อตอนปักชำแล้วเอามาเลี้ยงดูได้ง่ายทำง่ายหมดทุกอย่างนะครับบางชนิดบางสายพันธุ์เนี่ยมีเสน่ห์ที่ดอกนะครับบางชนิดกิ่งเหนียวนะฮะมีพันธุ์อะไรบ้างตรงใจท่านผู้ชมหรือเปล่าติดตามมาครับอันดับ 9 โพฮาวายผมเลือกโพฮาวายเข้ามาในลำดับเนี่ยซึ่งเป็นพันธุ์ไม้หาง่ายนะครับแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายจากการปักชำจากการกิ่งตอนแล้วเมื่อปักชำแล้วกิ่งตอนแล้วหรือได้ต้นไม้มาเลี้ยงแล้วเนี่ยสามารถทำได้หลายรูปทรงด้วยอาจจะจัดรากนะฮะทำเป็นทรงต้นสวยงามหรือเอามาเกาะหินก็ได้นะครับโพฮาวายเนี่ยมีข้อดีคือเลี้ยงง่ายครับแล้วก็กิ่งเข้ารวดง่ายมีใบอ่อนที่สวยงามนะครับแล้วก็พอแตกใบอ่อนมาแล้วเมื่อใบแก่ก็เริ่มเขียวนะครับเมื่อเลี้ยงไปตัดแต่งบ่อยๆลิดใบบ่อยๆโพฮาวายก็ให้ใบที่เล็กได้นะครับแล้วก็ด้วยลักษณะใบที่สวยงามนะฮะใบเป็นคล้ายๆรูปหัวใจนะครับแล้วก็ดัดได้กิ่งเหนียวนะผมก็เลยเลือกโพฮาวายมาเป็นอันดับ 9 ซึ่งเหมาะแก่มือใหม่ที่มาทำบอนไซโรคแมลงก็น้อยด้วยนะครับอันดับ 8 เชอร์รี่แคะผมเลือกเชอร์รี่แคะเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเชอร์รี่แคะเคยเป็นไม้ยอดนิยมที่นำมาทำบอนไซบ้านเราเลยนะครับและด้วยความที่เป็นยอดนิยมเนี่ยสายพันธุ์เชอร์รี่แคะเนี่ยจึงหาได้ง่ายนะครับแล้วก็เกิดง่ายจากการปักชำนะครับหรือจากกิ่งตอนเชอร์รี่แคะเนี่ยมีเสน่ห์คือมีดอกพอมีดอกที่สวยงามนะครับพอดอกหมดก็ติดลูกแดงสวยงามอีกเล็กๆแดงๆเราก็เลยเรียกว่าเชอร์รี่แคะเชอร์รี่แคะจะมีข้อดีคือเลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็ทำได้หลายทรงด้วยนะฮะเราปักชำมาทำเป็นทรงต้นก็ได้ทำเป็นรากโยงก็ได้ทำเกาะหินก็ได้นะครับข้อดีของเชอร์รี่แคะคือเลี้ยงง่ายให้ดอกให้ใบที่สวยงามเชอร์รี่แคะชอบดินโปร่งๆนะครับหรือจะใช้หินภูเขาไฟผสมปลูกก็ได้นะครับเชอร์รี่แคะไม่ชอบดินที่แฉะๆนะครับถ้าปลูกแฉะมากๆหรือแฉะอยู่นานๆเนี่ยเชอร์รี่แคะก็จะทิ้งรากได้อันนี้ข้อมือใหม่ที่ควรระวังสำหรับเชอร์รี่แคะเท่านั้นนอกนั้นเชอร์รี่แคะไม่มีข้อเสียใดๆเลยนะครับทั้งดอกทั้งรูปทรงทั้งใบทั้งลักษณะผิวพรรณทุกอย่างเหมาะแก่องค์ประกอบและเลี้ยงง่ายโตค่อนข้างช้านะครับแต่ให้ดอกทั้งปีครับผมก็เลยเลือกเชอร์รี่แคะมาอยู่ในอันดับ 8 ครับอันดับ 7 ไซไทเกอร์ไซไทเกอร์จะมีข้อดีคือลักษณะผิวพรรณของเขานะครับจะเป็นลายๆนะครับแล้วก็มีใบที่สวยงามพอเลี้ยงไปเนี่ยลิดใบบ่อยๆใบก็เล็กได้ไซไทเกอร์มีข้อดีเด่นๆเลยก็คือเลี้ยงง่ายมากนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับทำบอนไซโรคแมลงก็น้อยกิ่งเหนียวดัดทำได้หลายรูปทรงนะครับขยายพันธุ์ก็ง่ายด้วยการปักชำกิ่งตอนนะครับเมื่อเราขยายพันธุ์มาแล้วก็เอามาทำได้จัดรากเป็นทรงต้นก็ได้หรือรากนั้นเอามาเกาะหินก็ทนกับการที่เราเอามาทำขั้นตอนการทำเกาะหินนะครับซึ่งไซเนี่ยเป็นไม้ที่
ยอดนิยมอยู่ในระยะหนึ่งปัจจุบันนี้อาจจะเสื่อมความนิยมไปบ้างแต่เราก็ยังหาสายพันธุ์ได้ง่ายนะครับหาสายพันธุ์ที่จะมาเลี้ยงมาขยายพันธุ์ได้ง่ายซึ่งไซไม่ว่าจะเป็นไซไทเกอร์ก็อาจจะรวมเป็นไซชนิดอื่นๆไปด้วยก็ได้นะครับเป็นพันธุ์ไม้ที่มือใหม่เหมาะหามาเลี้ยงเพราะว่าทนนะครับทนมากเลี้ยงง่ายนะครับเราเริ่มเลี้ยงต้นไม้ใหม่ๆมือใหม่ควรหาไซมาลองเลี้ยงสักต้นหนึ่งครับไซไทเกอร์บางครั้งพันไม้ร้านไม้ประดับอาจจะเรียกว่าไซเกาหลีก็ได้นะครับเป็นตัวเดียวกันลองหามาเลี้ยงดูครับอันดับ 6 มั่งคั่งหรือหมากเล็กหมากน้อยหมากเล็กหมากน้อยหรือมั่งคั่งเนี่ยนะครับเดิมเนี่ยเป็นไม้ยอดนิยมมากที่จะทำบอนไซนะครับเพราะว่าโครงสร้างเมื่อก่อนเนี่ยเขาหาขุดจากป่ามานะครับแล้วก็โครงสร้างเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยสวยๆแพงมากปัจจุบันเนี่ยราคายังมือใหม่ยังจับต้องได้นะครับแล้วก็หาซื้อได้ง่ายนะครับตามงานประกวดบอนไซต่างๆสวนจตุจักรหรือสนามหลวง2หรือตามต่างจังหวัดต่างๆเนี่ยยังหามั่งคั่งมาได้นะครับและราคาไม่สูงนักนะครับมั่งคั่งเนี่ยเหมาะที่จะทำบอนไซเพราะว่ากิ่งเหนียวแล้วฝึกทำรายละเอียดได้ดีนะครับเพราะว่าเป็นไม้ตาคู่แตกรายละเอียดงามมาให้เป็นคู่นะครับแล้วก็เข้าลวดเนี่ยกิ่งค่อนข้างเหนียวมือใหม่เหมาะมากนะฮะถ้าจะทำรายละเอียดสวยๆหรือเริ่มต้นการทำรายละเอียดกิ่งเนี่ยผมแนะนำหมากเล็กหมากน้อยหรือมั่งคั่งนะครับโรคแมลงไม่ค่อยมีนะครับพันไม้หาง่ายนะครับแล้วก็หาซื้อได้ตามใน Facebook ก็ได้นะในอินเทอร์เน็ตต่างๆก็ยังมีมั่งคั่งขายราคายังไม่สูงนักเหมาะสำหรับมือใหม่ลองหามาเลี้ยงกันดูครับอันดับ 5 โพและไกลผมให้อยู่อันดับเดียวกันนะครับเพราะว่าอยู่เป็นไม้สายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกันนะครับโพไกลเนี่ยหาสายพันธุ์ได้ง่ายเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเกิดขึ้นตามธรรมชาติตามพื้นดินนะครับเราสามารถหามาขุดขึ้นมาแล้วมาเลี้ยงได้ง่ายในบ้านเรานะครับแล้วก็พอมาเลี้ยงแล้วเนี่ยโพหรือไกลเนี่ยจะโตไวนะครับด้วยลักษณะผิวพรรณที่ดีลักษณะใบที่สวยงามทั้งโพทั้งไกลนะครับจะทำให้ไม้เนี่ยดูมีเสน่ห์เมื่อเราเลี้ยงไปลิดใบไปใบก็จะเล็กลงนะครับยิ่งเลี้ยงนานผิวพรรณยิ่งสวยนะครับสำหรับโพไกลเนี่ยสามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยการปักชำหรือกิ่งตอนนำมาจัดรากสามารถทำเป็นทรงต้นแล้วลักษณะเด่นนะครับทั้งโพทั้งไกลนะครับสามารถทำเป็นไม้เกาะหินได้สวยงามนะครับเพราะว่ารากของเขาเนี่ยจะแนบหินนะครับแล้วก็ยิ่งเลี้ยงนานยิ่งแนบยิ่งสวยงามนะครับยิ่งนานวันไปนะครับเลี้ยงทนทุกสภาวะอากาศนะครับจะอยู่ค่อนข้างลำไรแดดเต็มวันหรืออะไรอยู่ได้หมดขยายพันธุ์ได้ด้วยกิ่งตอหรือปักชำหรือเราหาสายพันธุ์จากธรรมชาติก็ได้นะครับแล้วหาซื้อได้ง่ายด้วยนะครับตามร้านบอนไซทั่วๆไปหรืองานประกวดทั่วๆไปสนามหลวง2จตุจักรมีทั้งโพทั้งไกลมาขายนะครับเป็นพันไม้ไทยๆที่ผมแนะนำสำหรับมือใหม่ลองหามาเลี้ยงดูครับเพราะว่าเลี้ยงง่ายโตไวโรคภัยน้อยครับอันดับ 4 ม่วงเจริญม่วงเจริญข้อเด่นของม่วงเจริญก็คือดอกสีม่วงที่สวยงามและดอกมีกลิ่นหอมออกดอกทั้งปีข้อเด่นของม่วงเจริญอีกอย่างหนึ่งคือเลี้ยงง่ายโตไวแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายกิ่งเหนียวดัดทำบอนไซได้ง่ายนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่ที่จะมาหัดเข้าลวดหัดเข้ากิ่งนะครับเพราะว่าเราได้ม่วงเจริญมาต้นหนึ่งเนี่ยกิ่งเขาเยอะนะครับบางครั้งเราดัดหาลองซ้อมมือไว้สำหรับคัดเลือกกิ่งคัดเลือกลำต้นคัดเลือกหน้าไม้ม่วงเจริญเนี่ยเหมาะมากนะครับเหมาะไว้ฝึกมือทำเป็นบอนไซเนี่ยเลี้ยงใส่กระถางเล็กๆหรือจะเลี้ยงไซส์ใหญ่หรือจะลงดินเลี้ยงได้หมดนะครับหรือเป็นไม้ประดับยังสวยเลยเลี้ยงใส่กระถางให้ออกดอกสวยๆดอกหอมนะครับม่วงเจริญขยายพันธุ์ได้ด้วยการปักชำหรือตอนนะครับแล้วก็ทำได้หลายรูปทรงเช่นกันนะครับนำมาจัดรากหรือเกาะหินก็ได้เพราะว่าม่วงเจริญเป็นไม้ที่ทนมากนะครับทำเกาะหินเนี่ยเปอร์เซ็นต์รอดเนี่ยสูงนะครับในขณะที่พันไม้อื่นๆบางครั้งอาจจะไม่เหมาะสำหรับมือใหม่ที่จะนำมาเกาะหินนะครับม่วงเจริญก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับมือใหม่ที่จะหามาเลี้ยงครับอันดับ 3 โมกไม่ว่าจะจัดเป็นไม้ยอดนิยมไม้มือใหม่มือเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมว่าโมกเนี่ยต้องติดอันดับมากับเขาเสมอนะครับเพราะว่าอย่างแรกโมกเป็นพันไม้ที่หาง่ายเป็นพันไม้ไทยๆนะครับขยายพันธุ์ได้ง่ายทั้งกิ่งตอนทั้งปักชำหาซื้อได้ง่ายนะครับหรือหาขุดจากธรรมชาติก็ง่าย
มันมีอยู่ทั่วไปเสน่ห์ของโมกอีกอย่างหนึ่งก็คือเขามีดอกนะครับดอกที่หอมมีหลายสายพันธุ์นะครับโมกลาโมกซ้อนโมกหนูลาโมกหนูซ้อนโมกเวียดนามมีหลายชนิดมากนะครับตอนนี้สายพันธุ์โมกของเรามีให้เลือกมากมายนะครับแล้วก็ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยการหาโมกมาเลี้ยงเนี่ยจะง่ายด้วยนะครับแล้วก็ลองตอนจัดรากนะครับจัดรากมาทำเป็นทรงต้นหรือทำเกาะหินโมกก็เหมาะมากสำหรับมือใหม่ที่ลองทำเพราะว่าตอนก็ออกรากง่ายนะครับแล้วก็เอามาเลี้ยงดูเลี้ยงก็ง่ายคัดเข้าลวดก็ง่ายนะครับทุกอย่างง่ายหมดผมก็เลยมองว่าโมกเนี่ยทุกสายพันธุ์เลยนะครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นโมกลาหรืออะไรนะฮะทุกโมกทุกชนิดเนี่ยมือใหม่ลองหามาเลี้ยงดูครับแล้วก็เป็นแนวทางที่ดีสำหรับเบื้องต้นสำหรับการลองเลี้ยงไม่ให้ตายเลี้ยงเข้าลวดได้ลองเข้าลวดลองทำรายละเอียดโมกก็เป็นสายพันธุ์หนึ่งที่เหมาะสำหรับมือใหม่หามาเลี้ยงครับอันดับ2มะขามไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่ามือสมัครเล่นหรือใครๆก็แล้วแต่เนี่ยมะขามเนี่ยจะต้องเป็นที่รักของทุกๆคนด้วยความที่มะขามเป็นไม้ที่หาง่ายนะครับแล้วเราขยายพันธุ์ง่ายเพราะเมล็ดตอนหรือขุดจากธรรมชาติสามารถทำมาเป็นบอนไซได้หมดเปลือกสวยงามกิ่งเหนียวใบสวยเลี้ยงไปนานๆอาจติดฝักก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของมะขามซึ่งมะขามก็เป็นไม้มงคลของคนไทยนะครับว่าปลูกไว้ก็จะเป็นไม้มงคลนะครับอันนี้มะขามเนี่ยเป็นไม้สุดยอดนิยมอย่างหนึ่งเมื่อปลูกมะขามเพาะเมล็ดจัดเป็นสวนป่าทำเป็นรากโยงลงดินเอาไว้ก็โตไวหรือเพาะเมล็ดหรือกิ่งตอนแล้วเรานำมาเกาะหินก็ได้เช่นกันด้วยมะขามเป็นไม้ที่กิ่งเหนียวด้วยนะครับเวลาเราหัดเข้าลวดเนี่ยความเสียหายหรือความสูญเสียจากการทำกิ่งหักกิ่งขาดจะมีเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะครับเพราะว่าธรรมชาติของเขากิ่งเนี่ยไม่ฉีกขาดง่ายๆนะครับแล้วมะขามยังเป็นยอดนิยมนะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าหรือใครๆเนี่ยเลี้ยงมะขามกันทั้งนั้นนะครับหาสายพันธุ์ง่ายเลี้ยงก็ง่ายโตก็ไวนะครับผิวพรรณก็สวยผมก็เลยให้มะขามอยู่ในอันดับ2ครับอันดับ1เพมหน้าในส่วนตัวผมนะครับผมมองเห็นว่าเพมหน้าเนี่ยเป็นไม้เหมาะมากสำหรับมือใหม่ที่หัดมาเลี้ยงนะครับด้วยเพมหน้าเป็นไม้ที่โตไวหาสายพันธุ์ได้ง่ายขยายพันธุ์ง่ายคือขยายพันธุ์ด้วยการปักชำหรือตอนนะปักชำพอเราปักชำปุ๊บมันก็ได้ต้นมาอย่างรวดเร็วนะไม่นานก็ติดนะครับตอนไม่นานก็ออกรากเลี้ยงก็ง่ายนะครับข้อเสียของเพมหน้ามีอย่างเดียวคือต้องระวังเรื่องเพี้ยนะครับการที่เราป้องกันเพี้ยเนี่ยเราก็อาจจะใช้ยาฆ่าแมลงฉีดป้องกันหรือน้ำยาล้างจานผสมน้ำฉีดป้องกันได้ง่ายนะครับแต่ว่าถ้าพอเพี้ยขึ้นแล้วก็ต้องใช้ยาฆ่าแมลงกำจัดนะครับเป็นข้อเสียอย่างเดียวของเพมหน้านอกนั้นเพมหน้าเป็นไม้ที่เหมาะมากสำหรับมือใหม่สำหรับหัดเลี้ยงอย่างแรกคือสายพันธุ์หาง่ายนะครับเพราะผมเชื่อว่าปัจจุบันนี้สายพันธุ์เพมหน้าเนี่ยแทบจะกระจายไปทั่วประเทศไทยแล้วนะครับแม้แต่กิ่งปักชำเนี่ยกิ่งใหญ่ๆเท่าแขนก็ยังชำติดนะครับเพมหน้านี่เลี้ยงง่ายด้วยนะครับชำติดง่ายครั้งแรกเมื่อเราเลี้ยงเนี่ยให้เติบโตใบจะใหญ่นะครับแต่ว่าเราลิดใบทีเดียวเนี่ยใบเล็กเลยนะครับเพมหน้าเนี่ยเป็นที่นิยมมากสำหรับคนที่มาทำไม้จิ๋วนะครับไม้จิ๋วไม้เล็กนะครับนำมาเกาะหินก็ได้จัดรากทำเป็นทรงต้นก็สวยงามนะครับในงานประกวดเนี่ยผมจะเห็นเพมหน้าเยอะมากเพราะว่าทำเป็นบอนไซได้รวดเร็วเลี้ยงไม่นานก็เป็นทรงถ้าขยันทำนะครับเพมหน้าจะเป็นทรงอย่างไวมากถ้าเราเริ่มทำบอนไซและเริ่มทำเป็นบ้างเข้าลวดได้ทดข้อทดกิ่งได้นะครับเลี้ยงเพมหน้าไม้จิ๋วไม้เล็กเนี่ยผมว่าประมาณ3 ปีได้เป็นทรงนะครับเป็นไม้เหมาะสำหรับฝึกมือสำหรับมือใหม่ด้วยคุณสมบัติหลายๆอย่างและราคาจับต้องได้หาง่ายผมก็เลยให้เพมหน้าเนี่ยเป็นไม้ในอันดับ1ของมือใหม่ที่ควรหามาเลี้ยงครับนี่ก็เป็น10พันไม้แต่9อันดับเพราะว่าผมให้โพกับไกเนี่ยมาอยู่ในอันดับเดียวกันนะครับมันก็เป็น10พันไม้แต่ว่าเป็น9อันดับของพันไม้ที่มือใหม่เหมาะที่จะมาหาทำบอนไซสักต้นหนึ่งบางครั้งเราเริ่มต้นไม่รู้จะเริ่มอะไรนะครับไม่มีทิศทางนะครับลองหา 9,000 ไม้ 10,000 ไม้นี่ลงมาเลี้ยงดูก่อนนะครับพันไม้บางอย่างผมไม่ได้มาใส่ในนี้นะครับทั้งที่เป็นพันไม้ยอดนิยมนะครับอันนั้นเป็นพันไม้ยอดนิยมแต่ในความคิดเห็นส่วนตัวผมว่าถ้าเป็นมือใหม่แล้วควรหาพวกนี้มาเลี้ยงเพราะว่ามันเลี้ยงง่ายนะฮะเลี้ยงง่ายโตไวโรคแมลงน้อยทำง่าย
ราคาถูกเลี้ยงง่ายนะครับเราเลี้ยงให้รอดเราจะมีกำลังใจพอเราทำเป็นทรงได้ยิ่งมีกำลังใจมากขึ้นอันนี้เป็นเหมาะสำหรับมือใหม่มาลองเลี้ยงไม่ให้ตายนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยผมแนะนำว่าลองหาพันธุ์พวกนี้มาเลี้ยงดูนะครับอาจจะมีหลายๆตัวอีกนะครับที่ไม่ได้มานำเสนอในที่นี้นะครับแต่ว่าในที่นี้ผมลองคัดที่มันเลี้ยงง่ายๆจริงๆนะครับพอเราเลี้ยงเก่งเลี้ยงชำนาญทำได้ค่อยหาพันธุ์ตัวอื่นๆมาเลี้ยงได้อีกไม่ใช่ว่าพันธุ์อื่นเลี้ยงไม่ได้นะครับมือใหม่เลี้ยงได้ครับเพียงแต่ว่าชุดนี้ผมลองคัดมาสำหรับมือใหม่จริงๆครับท้ายคลิปครับอย่ารอให้ทุกอย่างพร้อมแล้วค่อยลงมือทำนะครับเราลองลงมือทำโดยที่เราไม่ค่อยพร้อมบ้างครับเพราะว่าการที่เราไม่พร้อมแต่เราทำด้วยการวางแผนที่ดีบางอย่างนะครับเราสามารถไปพบสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นใหม่ได้เสมอนะครับอย่างเราไม่เคยลองเลี้ยงบอนไซครับลองหาพันไม้อย่างที่ผมแนะนำมาเลี้ยงไม่ต้องรอพร้อมครับว่าเราจะเก่งหรือไม่เก่งครับลองเลี้ยงดูเราจะเรียนรู้เรื่องไม่ให้ตายเรียนรู้ให้มันโตได้เรียนรู้เข้าลวดได้ทำเป็นทรงได้ถ้ารอให้เราพร้อมทุกอย่างคงไม่มีการเริ่มต้นครับสวัสดีครับ